เรื่องกระบองเพชรไร้หนามณกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุสัตว์จำนวนมากต้องล้มตายลงเพราะขาดน้ำแต่มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งที่ทนทานต่ออากาศร้อนจัดมันคือต้นกระบองเพชรนั่นเองในดินแดนทะเลทรายกว้างใหญ่แสงตะวันฉายไอแดดแผดเผาไร้ต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงามีเพียงเรากระบองเพชรทนทานสวัสดีคุณกิ้งก่าวันนี้ทำไมฉันดูอ่อนเพลียจังเลยฉันหิวน้ำมากฉันกำลังจะตายอยู่แล้วขอเชิญเพื่อนรักทั้งหลายบรรดาสัตว์ทั้งน้อยใหญ่มาดื่มน้ำดับกระหายได้ที่ลำต้นฉันเองฉันก็อยากจะทำอย่างนั้นแต่ว่าน้ำที่อยู่รอบตัวท่านคงจะทิ่มแทงเราตายซะก่อนละสิจริงสิฉันขอโทษนะที่ช่วยท่านไม่ได้ไม่เป็นไรขอบคุณมากฉันไปก่อนนะกิ้งก่าตัวนั้นเดินจากไปไม่ไกลก็สิ้นใจตายน่าสงสารจริงๆถ้าตัวเราไม่มีน้ำก็คงดีนะเราจะได้แบ่งน้ำให้เพื่อนสัตว์ดื่มได้มันต้องมีวิธีสิโอ้นึกออกแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นกิ้งก่าหนุ่มตัวหนึ่งเดินผ่านมากระบองเพชรจึงเรียกให้ช่วยกิ้งก่าหนุ่มท่านช่วยเราหน่อยได้ไหมจะให้เราช่วยอะไรล่ะท่านช่วยดึงน้ำออกจากตัวเราให้หน่อยสิทำไมล่ะน้ำของท่านนั้นช่วยป้องกันอันตรายให้ตัวท่านไม่ใช่หรือใช่สิแต่เราอยากช่วยผู้อื่นมากกว่าเวลาสัตว์ที่ตัวเล็กๆหิวน้ำจะได้เข้ามาดื่มน้ำที่ตัวเราได้ถ้าท่านตั้งใจเช่นนั้นเราก็จะช่วยกิ้งก่าหนุ่มได้ลงมือดึงน้ำออกจากต้นกระบองเพชรจนหมดพอตอนบ่ายก็มีสัตว์ตัวเล็กมากมายได้มาดื่มน้ำจากต้นกระบองเพชรขอเชิญเพื่อนรักทั้งหลายบรรดาสัตว์ทั้งน้อยใหญ่มาดื่มน้ำดับกระหายได้ที่ลำต้นฉันเองขอบคุณมากนะกระบองเพชรไร้หนามยินดีเสมอจ้าวันหนึ่งเหตุการณ์ร้ายก็เกิดขึ้นมีอูฐฝูงใหญ่เดินทางผ่านมาพวกมันรู้สึกแปลกใจที่เห็นกระบองเพชรไม่มีหนามเอ้ยพวกเราดูสิกระบองเพชรต้นนั้นไม่มีหนามเรารีบเข้าไปกินกันดีกว่าน้ำคงจะเยอะน่าดูเลยอูฐรุมกัดกินต้นกระบองเพชรจนเหลือแต่ตอโผล่พ้นพื้นดินนิดเดียวเราทำไมช่างโชคร้ายเช่นนี้นะ เราเตือนท่านแล้วน้ำนั่นน่ะคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างไว้ให้ท่านนะใช่พอเราไม่มีน้ำเราก็โดนสัตว์ตัวใหญ่กัดกินเกือบหมดเลยคงต้องรอให้ลำต้นงอกขึ้นมาใหม่ก่อนท่านจึงจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมคงอีกนานเลยนะไม่เป็นไรหรอกระหว่างนี้เราจะช่วยดูแลท่านเองขอบคุณท่านมากกิ้งก่าหนุ่มวันเวลาผ่านไปกระบองเพชรได้เติบใหญ่มีลำต้นแข็งแรงมีหนามแหลมคมเหมือนเดิมวันเวลาต่อจากนี้ไปคงไม่มีกระบองเพชรไร้หนามประสบการณ์สอนให้จดจำคิดให้ดีก่อนทำทุกเรื่องถึงตอนนี้ความใจดีของกระบองเพชรก็ไม่หมดไปพอเห็นใครหลงทางผ่านมามันจะใช้ลำต้นชี้ไปยังแหล่งน้ำใกล้ๆแ
ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาไม่เปลี่ยนแปลง